รอยเตอร์รายงานคำกล่าวของที่ปรึกษา2 คนของอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่ได้นำเสนอแผนยุติสงครามยูเครนหากว่าทรัมป์ชนะการเลือกตั้งและได้กลับมาเป็นผู้นำสหรัฐอีกรอบโดยแผนดังกล่าวกำหนดว่ายูเครนจะได้รับอาวุธเพิ่มจากอเมริกาก็ต่อเมื่อยอมเข้าสู่กระบวนการเจรจาสันติภาพกับรัสเซียเท่านั้นพลโทคีธ เคลล็อกอดีตทหารวัยเกษียณหนึ่งในทีมที่ปรึกษาฝ่ายความมั่นคงแห่งชาติของทรัมป์กล่าวกับรอยเตอร์ว่าสหรัฐจะเตือนมอสโกด้วยเช่นกันหากพวกเขาปฏิเสธการเจรจาสหรัฐก็พร้อมที่จะอัดอาวุธช่วยยูเครนมากขึ้นอีกแผนซึ่งร่างโดยเคลล็อกและเฟรด ฟลีตอดีตประธานคณะเจ้าหน้าที่ในสภาความมั่นคงแห่งชาติสมัยรัฐบาลทรัมป์ช่วงปี 2017 ถึง 2021 ยังกำหนดให้มีการหยุดยิงชั่วคราวโดยยึดตามเส้นแนวรบที่เป็นอยู่จริงในระหว่างที่การเจรจาสันติภาพกำลังดำเนินไปฟรีดยืนยันว่าพวกเขาได้เสนอแผนยุทธศาสตร์ดังกล่าวให้กับทรัมป์แล้วและอดีตผู้นำสหรัฐก็มีท่าทีพอใจเขากล่าวว่าไม่ได้พูดว่าทรัมป์เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับทุกถ้อยคำในนั้นแต่พวกเราพอใจกับฟีดแบ็กที่ได้รับด้านสตีเวนเฉิงโฆษกของทรัมป์ก็ออกมาชี้แจงว่ามีเพียงคำแถลงจากเจ้าตัวหรือทีมหาเสียงที่ได้รับมอบอำนาจเท่านั้นจึงจะถือว่าเป็นข้อมูลทางการยุทธศาสตร์ที่เคลล็อกและฟรีดแย้มกับรอยเตอร์นี้ถือเป็นแผนที่ให้รายละเอียดมากที่สุดเท่าที่มีการเปิดเผยจากฝั่งทีมงานของทรัมป์หลังจากอดีตผู้นำสหรัฐรายนี้คุยเสมอมาว่าจะทำให้สงครามในยูเครนจบลงอย่างรวดเร็วหากเอาชนะโจไบเดนได้ในศึกเลือกตั้งประธานาธิบดี 5 พฤศจิกายนนี้อย่างไรก็ตามหากทรัมป์ทำตามแผนที่ว่านี้จริงก็เท่ากับว่าสหรัฐกำลังพลิกจุดยืนในสงครามยูเครนและคาดว่าคงจะเผชิญแรงต่อต้านไม่น้อยจากบรรดาพันธมิตรในยุโรปหรือแม้กระทั่งคนในพรรครีพับลิกันเองทั้งนี้ทางการยูเครนก็ยังไม่ได้ออกมาให้ความคิดเห็นใดๆสาระสำคัญของแผนนี้ถูกระบุเอาไว้ในเอกสารงานวิจัยซึ่งเผยแพร่โดยสถาบัน America First Policy Institute องค์กรวิจัยที่เป็นมิตรกับทรัมป์และมีเคลล็อกกับฟรีดดำรงตำแหน่งสำคัญอยู่ที่นั่นเคลล็อกกล่าวว่าอยากให้ชาวยูเครนรับรู้พวกคุณต้องยอมเจรจาถ้าไม่ยอมการสนับสนุนจากสหรัฐก็จะหมดไปและคุณก็ต้องไปบอกปูตินด้วยว่าเขาต้องยอมร่วมโต๊ะเจรจาเพราะถ้าไม่เราจะมอบทุกสิ่งที่ชาวยูเครนต้องการเพื่อเข็นฆ่าพวกคุณในสนามรบงานวิจัยฉบับนี้ยังเสนอแนวทางเกลี้ยกล่อมมอสโกให้ยอมเจรจาโดยสัญญาว่าจะรับยูเครนเข้าเป็นสมาชิกนาโตโดยสัญญาว่าการรับยูเครนเข้าเป็นสมาชิกนาโตจะถูกเลื่อนออกไปส่วนฟรีดย้ำว่าแผนของเขาไม่ได้เรียกร้องให้ยูเครนต้องยอมสละดินแดนให้รัสเซียแบบเป็นทางการแต่ขณะเดียวกันก็เตือนว่าเคียฟคงไม่สามารถถ่วงอำนาจควบคุมดินแดนทั้งหมดกลับคืนมาได้ในอนาคตอันใกล้แต่สิ่งที่เรากังวลก็คือสงครามนี้กำลังเข็นฆ่าชีวิตชายชะกันในรุ่นนี้ไปจนหมดเคลล็อกและฟรีดเห็นตรงกันว่าการรับประกันความมั่นคงเพิ่มเติมให้แก่ยูเครนเป็นปัจจัยที่จะช่วยให้สันติภาพเกิดขึ้นอย่างยั่งยืนและฟรีดชี้ว่าการติดอาวุธให้ยูเครนก็เป็นหนึ่งในแนวทางสำคัญขณะเดียวกันทำเนียบประธานาธิบดีรัสเซียก็ระบุว่าแผนสันติภาพยูเครนใดก็ตามที่เสนอโดยรัฐบาลสหรัฐในอนาคตที่อาจจะนำโดยโดนัลด์ทรัมป์จะต้องสะท้อนถึงความเป็นจริงของสถานการณ์และว่าประธานาธิบดีปูตินก็ยังคงพร้อมเจรจาอยู่เสมอดมิทรี เพสคอฟโฆษกทำเนียบเครมลินได้ให้ความเห็นหลังจากที่ปรึกษาคนสำคัญ2 คนของทรัมป์นำเสนอแผนยุติสงครามยูเครนให้แก่ทรัมป์เพื่อให้ทรัมป์ดำเนินการหากชนะการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐในเดือนพฤศจิกายนนี้เนื้อหาในแผนจะแจ้งกับยูเครนว่ายูเครนจะได้รับอาวุธจากสหรัฐเพิ่มเติมก็ต่อเมื่อยูเครนยอมเข้าร่วมเจรจาสันติภาพเท่านั้นเพสคอฟกล่าวว่าแผนใดๆก็ตามจะต้องผ่านการกลั่นกรองแล้วและคำนึงถึงความเป็นจริงของสถานการณ์ประธานาธิบดีปูตินย้ำอยู่เสมอว่ารัสเซียไม่ได้ปิดประตูสำหรับการเจรจาและได้มีข้อเสนอเรื่องสันติภาพไปเมื่อไม่นานมานี้แต่ไม่ได้รับการยอมรับจากยูเครนหรือชาติตะวันตกโดยเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาปูตินกล่าวว่ามอสโกจะเตรียมเปิดการเจรจาสันติภาพกับเคียฟทันทีหากพวกเขาถอนทหารทั้งหมดออกจากดอนบาสรวมถึงภูมิภาคเคอร์ซอนและซาโปริเซียปูตินยังเรียกร้องให้ยูเครนยึดมั่นในสถานะที่เป็นกลางดำเนินการลดกำลังทหารและถอนอำนาจออกจากกองทัพให้เสร็จสิ้นการเจรจาดังกล่าวจะต้องตามมาด้วยการยกเลิกมาตรการคว่ำบาตรของชาติตะวันตกต่อรัสเซีย
เคียฟและผู้สนับสนุนชาวตะวันตกปฏิเสธข้อเสนอของปูตินโดยเซเลนสกี้ยืนกรานที่จะให้กองทัพรัสเซียถอนทหารออกไปจากดินแดนยูเครนเพื่อเป็นเงื่อนไขเบื้องต้นสำหรับการเจรจาสันติภาพปูตินระบุว่าไม่แปลกใจกับการที่ชาติตะวันตกปฏิเสธแผนของเขาแต่บอกว่าเขาจะเก็บข้อเสนอนี้ไว้บนโต๊ะและกล่าวอีกว่าการเจรจาเกี่ยวกับการถอนกำลังรัสเซียจะไม่เกิดขึ้นและตำหนิเซเลนสกี้ว่าจงใจดึงความขัดแย้งออกไปเพื่อให้คงอยู่ในอำนาจทนีเพสคอฟยืนยันว่าข้อเสนอสันติภาพของปูตินไม่ควรตีความว่าเป็นการยื่นคำขาดแต่มันเป็นความคิดริเริ่มเพื่อสันติภาพที่จะได้รับการหยิบยกขึ้นมาโดยคำนึงถึงความเป็นจริงในพื้นที่มาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ